งานแถลงข่าว Operation BIM กับการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนเป็นมะเร็งใน3ทวีปด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลหรือ Balancing Immunity โดยผลิตภัณฑ์งานวิจัยจากมังคุดณโรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2555 โดยในงานนี้ได้มีทั้งสื่อมวลชน นักวิชาการ ทีมวิจัย และผู้ที่มีประสบการณ์ตรงจากการเป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายมาแบ่งปันความรู้ให้กับผู้ที่มางานในครั้งนั้นอีกด้วย คุณสุเทพแหวนทองมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้ายลามไปส่วนอื่นๆของร่างกายและกระดูกสันหลังไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายท่อนล่างได้ฉายรังสีแล้วก็ยังเคลื่อนไหวไม่ได้เริ่มใช้เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2554 คุณภาพชีวิตดีขึ้นมากหลังเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ได้ 10 เดือน ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ค่า PSA 100 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรหลังใช้ได้ 3 เดือน PSA 31.88 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรหลังใช้ได้ 5 เดือน PSA 1.86 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรหลังใช้ได้ 8 เดือน PSA 0.82 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรและหลังใช้ได้ 3 ปี 9 เดือนเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2558 PSA 0.07 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรผลเอ็กซเรย์กระดูกสันหลังพบว่าสมบูรณ์ดีบิดตัวได้ตามปกติเดินระยะทางใกล้ๆไม่ต้องใช้ไม้เท้าผลการตรวจการทำงานของตับไตและค่าเลือดต่างๆอยู่ในระดับปกติผมมีความมั่นใจเลยผมก็เริ่มทานตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2554 จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่นะพอทานได้ครบ 2 เดือนเนี่ยปรากฏว่าค่าเลือดผมลดลงจาก100นึงก็เหลือ 31 4 เดือนผมย้อนกลับไปเช็คอีกลงมาเหลือ 1.8 คือต่ำลงมาแล้วต่ำกว่ามาตรฐานของบุคคลทั่วๆไปที่จะให้มีได้หลังจากทานมาได้อีก 2 เดือนพอเริ่มไต่แกว่งขาได้แล้วอะไรแล้วขาเริ่มสามารถคอนโทรลได้บ้างแล้วต่อไปก็เริ่มยืนก็เลยใช้วอล์กเกอร์4 ขาพยุงอยู่ข้างหน้าแล้วก็ปล่อยตัวลงกับพื้นโอ้โหตอนแรกใหม่ๆก็ขามันรับไม่ไหวเหมือนกันนะก็ยังเดินได้ไม่ได้ไกลครับต้องได้ยืนได้ก้าวครับพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆกำลังใจเราก็มีมาขึ้นเยอะเราก็คงจะต้องหาวิธีการป้องกันหรือว่าต่อสู้กับเขาก็ทำใจดีสู้เสือไว้นะครับอย่าไปคิดว่าเขาจะมาทำลายเราอย่างเดียวผมใช้มาตั้งแต่ 5 ปีแล้วครับจากที่เดินไม่ได้นะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอาบน้ำทานอาหารเดินทางได้นิดหน่อยกลับไปหาคุณหมอเพื่อเช็คผลเกี่ยวกับมะเร็งบ้างไหมฮะครับเราจะเช็คทุกๆ 2 เดือนปรากฏว่าค่า PSA นั้นลดลงมาเรื่อยๆจาก100เนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันนี้เหลือ 0.02 ตั้งใจจะอยู่อีกสัก30 ปีก็อาจารย์พิเชษบอกให้ได้100 ดีใจครับวันนี้ต้องบอกว่าดีใจจริงๆได้ยินเสียงหัวเราะแบบนี้นะฮะ